อันนี้เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขปากกาที่มีปัญหาติดขัดอย่างนี้นะครับผมหลายๆท่านคงเคยเจอปัญหาอย่างผมนะครับอันนี้ปากกาด้ามนี้ผมซื้อมานะครับผมเป็นปากกาซื้อมาใหม่เลยเป็นปากกาหลายสีแต่ปัญหาที่ผมเจอก็คือเดี๋ยวเราลองเทสกันดูก่อนนะครับผมสีแดงติดสีเขียวติดสีดำติดสีน้ำเงินติดขาดเห็นไหมครับผมอันนี้เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขปากกาที่มีปัญหาติดขาดอย่างนี้นะครับผมมีวิธีแก้ไขง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรเลยนะครับวิธีแก้ไขในเบื้องต้นก็คือให้เราถอดปากกาออกมาก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นปากกาหลายๆสีเราก็กดอันที่เป็นไส้ที่ถูกต้องสังเกตหมึกนะครับหมึกเขายังเต็มอยู่เห็นไหมครับเนี่ยหมึกยังเต็มอยู่แต่ปัญหาคือเขียนไม่ติดนะครับติดขาดให้เรานำไฟแช็กนะครับลนบริเวณปลายลนไม่ต้องนานนะครับผมแล้วรอสักพักหนึ่งนะครับถ้าเกิดลนนานมากหรือลนไปโดนพลาสติกตัวเนี้ยปัญหาที่ตามมาคือพลาสติกมันจะขยายตัวต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะครับรอสักครู่หนึ่งแล้วเราก็ลองเขียนดูครับสังเกตไหมครับผมเริ่มติดใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับรอให้ความร้อนของเจ้าตัวความร้อนของไฟแช็กกระจายไปถึงตัวน้ำหมึกที่อยู่บริเวณนี้ที่มีอาการติดขัดนะครับให้เขาละลายตัวก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่งตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่เขาเริ่มละลายตัวนะครับผมพอเขาละลายตัวดีแล้วเรามาลองกันต่ออีกครั้งหนึ่งนี่ถ้ายังไม่ติดดีก็ลอง1 ครั้งนะครับอย่านานมากนะครับเพราะเดี๋ยวตัวพลาสติกตัวนี้สังเกตนะครับตัวพลาสติกตัวนี้เริ่มละลายแล้วนะครับผมเริ่มบานออกมาหน่อยแล้วนะครับพลาสติกมันอ่อนเห็นไหมครับตัวตัวตัวปากกาก็จะหลุดออกมาเราต้องระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับตรงนี้ร้อนจะเริ่มใช้งานได้มีน้ำหนึกออกมาแต่ก็ยังติดขัดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองวิธีการที่2ในการซ่อมเจ้าหัวปากกานี่กันนะครับวิธีที่2ก็คือเราจะนำน้ำร้อนใส่ถ้วยนะครับผมเดี๋ยวเราลองเขียนดูอีกทีนึงนะครับว่ายังคงไม่ติดเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็เอาปลายปากกาจิ้มลงไปนะครับข้อดีของวิธีนี้ก็คือจะใช้ความร้อนของน้ำช่วยละลายตัวน้ำหมึกที่เกิดอุดตันและโดยที่ไม่ทำให้ในส่วนของกระบอกพลาสติกสำหรับใส่น้ำหมึกนะเสียหายนะครับแต่ข้อเสียก็คือต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานในการแช่ไว้เพื่อให้ตัวความร้อนกระจายไปทั่วทั้งหัวปากกาและตัวน้ำหมึกที่อุดตันอยู่เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมก็อย่าลืมมีทิชชู่สัก1 แผ่นนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วเราก็มาแล้วก็ซับทิชชู่ซะก่อนนะครับเรามาลองเขียนกันดูสิว่าดีขึ้นไหมถ้ายังไม่ดีขึ้นเราก็แช่ต่อไปแช่ไว้สักพักหนึ่งเลยครับอันนี้เดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาต fast speak ในส่วนของวิดีโอนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เร็วขึ้นไม่เสียเวลาสังเกตจะมีคราบน้ำหมึกออกมาบริเวณตรงปลายปากกานะครับเห็นไหมเอ่ยนะครับ
ถ้ามีน้ำหมึกเริ่มไหลออกมาบริเวณปลายปากกาเนี่ยแสดงว่าหมึกเขาเริ่มจะเดินแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเช็ดนะครับแล้วก็ลองเขียนดูยังไม่ได้ผลอีกแชร์ไปอีกนะครับดูสิจะดีขึ้นไหมเราแช่ไว้แล้วระยะหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าจะสามารถกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่ายังคงเขียนไม่ติดเช่นเดิมนะครับผมว่าตอนนี้ปัญหาไม่น่าจะเกิดที่ตัวน้ำหมึกแล้วล่ะน่าจะเปิดที่ตัวหัวปากกามากกว่าหัวปากกาน่าจะมีปัญหาไม่สามารถดึงน้ำหมึกลงมาใช้งานกับตัวปากกาหัวปากกาได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดำเนินการขั้นต่อไปโดยการเปลี่ยนหัวปากกาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหัวปากกาด้วยกันครับสิ่งที่เราต้องควรจะมีก็คือปากกาที่หมึกหมดแล้วแต่หัวปากกายังใช้งานได้ดีหรือปากกาที่ตัวด้ามปากกาชำรุดและหมึกกำลังใกล้จะหมดแล้วก็นำหัวปากกามาเปลี่ยนกับเจ้าหัวปากกาด้ามนี้ที่ไม่สามารถใช้งานได้โดยสิ่งที่ต้องคำนึงถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของขนาดของหัวปากกาควรเป็นขนาดเดียวกันนะครับเจ้าปากกาด้ามนี้หัวปากกาจะเป็นขนาด 0.5 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ปากกาขนาดหัว 0.5 มิลลิเมตรเช่นกันเอามาเปลี่ยนเพื่อที่จะได้ใช้งานโดยที่ขนาดของเส้นยังคงเท่าเดิมอยู่จากการทดลองซ่อมแซมมา2วิธีแล้วนะครับไม่ได้ผลหมึกยังคงออกบ้างไม่ออกบ้างทั้งลนไฟทั้งแช่น้ำเรามาใช้วิธีที่3ซึ่งเป็นวิธีสุดท้ายปัญหาอยู่ที่หัวปากกาเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนโดยนำปากกาที่เขียนดีแต่หมึกอาจจะหมดแล้วของเรามาเปลี่ยนแทนหรืออย่างด้านนี้ตัวหมึกปากกากำลังจะหมดแต่หัวยังเขียนใช้งานได้ดีเราก็จะนำมาเปลี่ยนกับเจ้าหัวปากกาอันนี้นะครับสำคัญนิดนึงตรงที่หัวปากกาควรเป็นไซส์เดียวกันทั้ง2ด้ามอันนี้คือ 0.5 มิลลิเมตรทั้ง2ด้ามนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยแต่ในส่วนตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเวลาถอดออกมาเนี่ยต้องระวังในเรื่องของน้ำหมึกนะครับผมน้ำหมึกอาจจะหกได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นิดนึงนะครับผมเราก็ดำเนินการนะครับอันนี้ก็คือด้ามที่หมึกมีปัญหานะครับแล้วก็มาวางบนทิชชู่นะครับจะได้นำไปทิ้งได้นะครับแล้วก็ถอดของอีกหัวหนึ่งนะครับมาใส่ในส่วนของปากกาและครีมที่ใช้ในการหนีบปากกาออกมาผมจะลงลิงก์ของร้านที่สามารถสั่งซื้อได้ไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอและคอมเมนต์ด้านล่างนะครับถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับในการใช้มือจับหัวปากกาต้องระวังเรื่องน้ำหมึกนิดนึงนะครับอาจจะเลอะมือเหมือนที่ผมเลอะอยู่ได้เนี่ยมันจะเปิดอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาไอ้เจ้าหัวตัวนี้มาใส่ตัวนี้เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ให้หมึกมันไหลเยอะออกมานะครับโอเคเรียบร้อยเรามาลองเทสดูนะครับวันนี้มันใช้ได้อยู่แล้วนะครับที่เราต้องการคือเอาน้ำหมึกเข้ามาใช้งานนะครับผมเราก็ใส่เข้าไปตำแหน่งเดิมของเขาขออนุญาตซูมออกนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในตำแหน่งเดิมของเขาโอเค
เคนะครับยื่นมาหน่อยหนึ่งแสดงว่าหัวอาจจะดันเข้าไปได้อีกนะครับแล้วก็โอเคนะครับอยู่ในระดับเดียวกันเรียบร้อยนะครับทุกอันไส้ปากกาอยู่ในระดับเดียวกันนะครับตรงนี้จะยื่นมานิดนึงแล้วก็อาจจะจับเข้ามาแล้วก็ดันเข้าไปนิดนึงเพื่อให้อยู่ในระดับเดียวกับด้ามอื่นแล้วเรามาลองเทสกันดูนะครับต้องระวังเรื่องหมึกนิดนึงนะครับเพราะถ้าหมึกติดมือแล้วเดี๋ยวไปจับปากกาจะเปิดได้สามารถใช้งานได้นะครับผมอันนี้เราก็สามารถใช้งานได้ทุกสีแล้วนะครับโอเคขอบคุณนะครับที่รับชมนี้ก็คือการซ่อมไส้ปากกาถ้าเรามีปากกาอะไรอยู่นะครับแล้วปากกาลูกลื่นด้ามอื่นเนี่ยตัวหัวในส่วนของหัวโรลเลอร์บอลเนี่ยเขายังสามารถใช้งานได้แล้วก็มาเปลี่ยนไอ้เจ้าหัวโรลเลอร์บอลที่มันเสียนะครับผมโอเคขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ